ตำนานแคนก็จะพูดถึงหญิงม่ายเป็นคนทำแคนเพื่อเรียนเสียงนกกาละเวกนกกาละเวกเป็นนกสวรรค์มีเสียงไพเราะแคนแปลว่าดีเลิศประเสริฐแล้วแต่คำกล่าวของกษัตริย์องค์หนึ่งที่หญิงม่ายทำไปถวายแคนแด่ดีแล้วสุดยอดนะใช่แล้วโอเคแคนเนี่ยมันไม่ได้เป็นดนตรีเครื่องดนตรีอีสานอย่างเดียวมันเป็นเครื่องดนตรีของเซาท์อีสต์เอเชียมันเป็นดนตรีอุษาคเนย์ลองไปศึกษาไล่ไปตั้งแต่จีนตอนใต้กวางสีจ้วงยูนนานไล่ขึ้นไปตอนใต้ของจีนทั้งหมดเลยเป่าแคนในรูปลักษณ์ต่างๆจำนวนมหาศาลไล่มาเวียดนามเต็มไปหมดไล่มาลาวเต็มไปหมดไล่มาพม่าบังกลาเทศอีสานของอินเดียไล่ไปจนถึงมาเลเซียอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นมันครอบคลุมทั้งหมู่เกาะทั้งแผ่นดินใหญ่ที่มีเครื่องดนตรีชิ้นนี้แต่เรียกต่างกันแต่ถ้ารูปร่างแบบนี้เครื่องดนตรีที่เรียกว่าแคนในภาษาไทยกระไดหรือกลุ่มตระกูลไทยลาวเวียดนามเป็นคนพิการมาตั้งแต่เด็กตอนนั้นพ่อเป็นหมอแคนนะครับผมเป็นหมอแคนท่านก็เป็นคนที่สืบเกี่ยวกับดนตรีอีสานเป็นมาก่อนท่านก็เป็นหมอแคนที่ได้ชนะการประกวดได้โล่ท่านก็บอกว่าให้ลูกสมบัติหัดแคนสืบต่อสืบสารพ่อไว้นะว่างั้นนะครับผมคันพูดอีสานว่าลูกต้องสืบไว้เรื่อยแคนคือว่าพอเทียบบางที่พอเสียชีวิตพอตายแล้วให้ลูกสมบัตินี่หัดแคนพ่อเด้อเวลาตัวพิการตายสิไปหากินมันยังสิได้ว่าไปหาขอท่านเขาจะกินพ่อก็เลยสืบรอยของพ่อไปครับผมยุคสมัยพระปิ่นเกล้าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านโปรดแคนมากท่านโปรดแคนเพราะว่าความเป็นแคนเนี่ย
มันมีความเป็นเสรีมีความเป็นอิสระเพราะในยุคสมัยนั้นคนนิยมแคนมากเกิดการเล่นแอลลาวเป่าแคนจนมีการประกาศห้ามในตอนปลายรัชกาลที่ 4เมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงประชวรรัชกาลที่ 5ท่านก็ชอบแคนท่านก็ให้โปรดให้หาแคนมาเล่นในงานปาร์ตี้งานรับรองแขกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันจนกระทั่งปี 2428ส่งคณะนักดนตรีไปเล่นที่อังกฤษเป็นครั้งแรกก็มีแคน2 คนคือนายเปียกับนายศิลป์ไปเล่นต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระนางเจ้าควีนวิกตอเรียท่านก็โปรดตรัสว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีความไพเราะสนิทหูทั้งใกล้และไกลตอนนั้นพอเป็นหมอแคนเรื่องไปอยู่น้ำหมอลำก่อนครับหมอลำก่อนอาจารย์วิรัตมาแข่งอยู่ปะไทยนี่ลูกครับผมคือสำนักปะไทยนี่เพิ่นมีสำนักที่หัดหมอลำไปอยู่น้ำเพิ่นตั้ง3-4-5 ปีครับอยู่น้ำเพิ่นครับสู้สิบ่แค่นได้เพิ่นก็แนะนำให้พอเป่าเสียงหมอลำเพิ่นผู้นี้แน่เป่าเสียงผู้นั้นผู้นี้แต่บ่ทันขึ้นเวทีเด้พอก็เลยไปอยู่หันไปเป่าแคนอยู่หันล่ะหลังจากนั้นหลังจากพออยู่ปะไทยแล้วเนาะบัดนี้พอก็เลยผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่แหละพอเป็นหมอแคนนี่แหละเนาะเพิ่นก็เลยไปหาพ่ออยู่ปะไทยครับว่าลูกสมบัติตัวจะประกวดแคนบ่จะประกวดแคนบ่บัดนี้ผมว่ามันแม่นบ่ล่ะพ่อว่ามันประกวดได้บ่ล่ะบ่ได้ก็ต้องไปพะนะลองเบิ่งคันบ่ได้ที่ 1ก็บ่ว่าดอกคันแพ้เขาก็เอาไหมนี่เพิ่นก็เลยพาพ่อไปประกวดแคนงานมรดกอีสานครับอันตอนแข่งกันนั่นคะแนนที่แรกอยู่กันได้ลูกบัดนี้คะแนนอยู่กันเด้เขาเจ้าเลยแบบว่าเอาขันท่าคะแนนอยู่กันนี่เพิ่นเลยบอกว่าเอามีหยังเอาออกเลยเพิ่นว่าขันบ้านเขาเอิ้นว่ามีหยังบิตเตอร์เลสเอาออกเลยโซ่เลยบัดนี้เขาเจ้าแบบว่าเป้าใส่กันได้ละไล่พื้นบ้านแล้วอยู่กันน่ะเขาเจ้าเลยบ่ยอมเขาเจ้าเลยแบบว่าให้เป้าแบบใหม่ให้แบบมีลูกเหรียญมีหยังต่างๆให้เอาออกเลยบ่ต้องแพงไว้ที่ 1เลยลูกก็ได้สำเร็จไล่แค่นพอเสร็จเลยปุ๊บได้ที่ 1ปั๊บบัดที่นี่ของอัดอมรฤทธิ์อภิรักษ์เนี่ยสยามธุรกิจนี่แหละครับผมนี่เลยห้องอัดสยามนี่เพิ่นเคยอัดหมอลำทุกคณะนะครับแต่วันนี้เพิ่นเลยมาจะถือว่าคนพวกนั้นน่าส่งเสริมนะเพิ่นว่าคนที่ตายพิการตายเป็นน่าส่งเสริมผู้ใดเด็กชายสมบัตินะเพิ่นว่าแต่สมัยก่อนครับเด็กชายสมบัตินี่แหละเพิ่นเลยพอไปห้องอัดประมาณ5 ปีครับประจำกันพอจะ5 ปีปุ๊บวันนี้คุณพ่ออมรฤทธิ์อภิรักษ์เพิ่นก็เลยมีเซียวผู้นึงครับเพิ่นเป็นเซียวฝรั่งนี่ลูกป่ะเนี่ยเซียวคนนั้นก็คืออาจารย์บูธแกตตันครับผมเพิ่นเป็นคนชอบดนตรีอีสานลูกเพิ่นเป็นวงแก๊สดอกวงไหนวงแก๊สวงเล่นมีโปวงล่างมีไหแล้วก็มีเปียโนมีซ้อบังพิณบังมีทุกอย่างเขาเจ้ามักเนาะพอเพิ่นก็เลยพอก็เลยแนะนำไปเนาะพอก็เลยไปประจำวงพวกนั้นประมาณ5 ปีครับ5 ปีอยู่หั่นไปประจำ5 ปีแล้วบัดที่นี่อาจารย์บูธแกตตันเพิ่นหูจักนักจัดรายการคนนึงครับรายการทวายไลฟ์โชว์นี่แหละครับเป็นรายการอยู่ช่อง3นี่แหละครับผมอัดแล้วบัดนี้ออกอากาศปั๊บบัดนี้ซื้อเสียงพอเล็กกับช้อนไปมาเนี่ยคล้ายๆว่ามีสถานทูตไทยเนาะเพิ่นมักแค้นหลายมานะเพิ่นเลยให้พ่อเขาไปผู้แค้นอยู่มหาวิทยาลัยไม่ดนเนี่ยกรุงเทพนี่แหละครับเนี่ยบัดนี้พ่อก็เลยสืบสานให้ อาจารย์ดร.สนองข้างมุสีเป็นผู้สืบแทนพ่อไว้อาจารย์สมบัติสิมล่าก็เป็นหมอแคนอัจฉริยะอย่างมากผมติดตามตั้งแต่อยู่อีสานแล้วก็มากรุงเทพแล้วเห็นอาจารย์บรูซแกตตันเอาอาจารย์สมบัติสิมล่ามาร่วมแจมในชุดเต้ยไก่บดเขียวผมก็ตามตัวอาจารย์สมบัติเพื่อให้มาสอนแคนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์แล้วก็มาแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์สุกรีเจริญสุขจนกระทั่งมีความผูกพันสัมพันธ์กันในแง่ของการจัดคอนเสิร์ตเชิญท่านมาเล่นหลายครั้งเช่นคอนเสิร์ตมหัศจรรย์ลำแคนแดนสยาม
แล้วก็เอาอาจารย์สมบัติสิมล่ามาเล่นกับวงซิมโฟนีออร์เคสตราความคิดสร้างสรรค์ของพ่อสมบัติยอดเยี่ยมในการแสดงหรือทุกครั้งที่แสดงก็จะมีมุกใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นตลอดเพราะนั้นเขาเป็นคนที่ปรับตัวเองกับความเป็นสังคมทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ได้ดีพ่อสมบัติน่าจะเป็นหมอแคนคนแรกเลยที่เล่นกับวงออร์เคสตราคนแรกๆแล้วกันครับที่เล่นในวงออร์เคสตราแล้วณวันนั้นที่พ่อสมบัติมาเล่นนะครับปี2551เข้าม.4 พอดีเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงไม่เคยเจอเราเพิ่งเห็นว่าอ๋อแคนมันทำได้อะไรขนาดนี้เลยเหรอท่านเล่นคอร์ดท่านเล่นหลากหลายเล่น traditional เล่นแบบโมเดิร์นได้เล่นกับแจ๊สก็ได้เล่นกับซิมโฟนีออร์เคสตราก็ได้เล่นได้ทุกอย่างขอให้มีเสียงได้เล่นได้หมดอนาคตพ่อเนี่ยคันว่าตรงๆแบบว่าคันถ้าพ่อได้ทุนแล้วนะพ่ออยากตั้งสมาคมเกี่ยวกับสอนแค้นลูกผู้ใดมาแค้นกับมาหาพ่อเลยครับพ่อได้สอนให้เต็มที่ครับผมสอนให้เต็มที่พ่อต้องการสอนให้คนทั่วไปได้รับรู้เด็กเล็กพ่อก็สอนเด็กน้อยก็สอนผู้ใหญ่ก็สอนให้เบิดเนี่ยพ่ออยากสอนให้คนทั่วประเทศแหละครับให้ได้รู้จักผู้ใดต้องการอยากฝึกแค้นก็อยากให้มาหาพ่อนี่แหละคำว่าสมาคมกับสร้างบ่สมาคมสร้างพ่อสิว่าที่ว่าพ่อมักไปเผยแพร่ตามเวลาต่างๆครับคันผู้ใดทั้งมหาวิทยาลัยใดเชิญพ่อไปพ่อก็จะไปสอนให้ครับคือว่าคำว่าสมาคมก็จริงอยู่แต่พอมันบ่มีทุนมีห้อนเนาะใจพออยากตั้งอยู่แต่พอมันเป็นไปบ่ได้คือจังไรเป็นบ่ได้ที่คือหนึ่งพอก็เป็นความรู้ที่ว่าความรู้พอมันบ่หลายเนาะลูกแต่สามารถสอนแค่ได้อยู่แต่พอก็มีโอกาสพออยากนั่นอยู่อยากสืบสานนะให้คนรู้หลังในรู้จักลูกงานศพพอดีสมัยนั้นกองเหย้าแกนอีสานนี่คือว่าตอนพอไปประจำวงแกนอีสานครับบัดนี้กองเหย้าคณะนี้ก็พอหูจักกันคือว่าเขาจะไปตีโซ่ต่างหากเขาจะแต่มันผูกพันกันพอดีบัดนี้พอดีเราก็เลยโทรมาบอกว่าให้ไปซอยเป่ารถไฟให้แน่แม่เพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิตนะครับพอดีเพิ่นเลยมาที่พอเดียวแค่รถไฟกราบขอบพระคุณท่านหมอแคนเทวดาสมบัติสิงห์ราชนะครับที่ได้มาร่วมส่งดวงวิญญาณคุณแม่บัวศรีแสนศักดิ์ในวันนี้นะครับลำดับต่อไปจะได้ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีทอดผ้านะครับกลุ่มเพื่อนเทศบาลโพสีปี 2514 นะครับจะได้มอบปัจจัยร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพจำได้ว่าไปเห็นนะกันจำในการที่ศาลจำได้ครับนี่โอ้สุดยอดยังแข็งแรงมันบ่ตามไว้ทุกคนตามประโยชน์แค่ละครับนี่ผิดตูเพื่อนเนี่ยจะเป็นรุ่นอ้ายได้ว่ากันดีกว่าแต่สมัยคือแสน้องหน่อยแค่ที่ศาลครับผมอ๋อแกดีกว่าแกโอเคเดินทางเปิดให้แล้วแค่ปัจจุบันเนาะอันนี้พอได้มาจากพ่อใหญ่สางมุตามันเป็นแค่ที่เฮ็ดได้ดีหรือลิ้นกันอยู่ครับผมก้องทีครับผมเป้าดิบ่มีกันน้องนะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่พ่อเนี่ยนะเพิ่นมอบให้ซื่อๆครับผมเป็นสมบัติของพ่อเลยครับผมคือว่ามันดังดีนะก็เลยไป
ให้เพื่อนประกอบให้ไหมก็คืออาศัยเรียนไปคือเก่าประกอบเรียนไหม ให้เป่าแค่นพื้นบ่เป่าได้เพิ่นนี่บ่เอาเด้จังได๋บางจังติดใจบ่เนี่ย เป่าแต่แค่นเฮาสมบัติ ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคนะครับ เรียบร้อยเอาลองทดลอง ทดลองเบิ่งเนาะ ทดลองบ้านดิโอ้เขาแค่ดีเลยเขาแค่มวนเขาแค่ดีพร้อม เกี่ยวซอยพร้อมอยู่นี่ละเอาแค่มาติดสูตรมันก็ยังเต็มไปเลยเหมือนแต่เนาะพวกมันแต่เนาะ โอเคมวนครับว่าได้แก้ครับดังดีแหละครับผม โอ้มันมวนมันยินในหัวใจตัวได้ยินเสียงเป่าแค้นมาเสียงแค้นนี่มันเป็นเสียงสวรรค์ว่ามีเสียงคือมันเป็นมวนในมกในใจอดว่าได้กับฟ้อนท่อนแล้ววันนี้คือเป็นยังสั่นเอาพ่อเขายังบอกแล้วกันได้ยินเสียงแค้นพี่เสียงแค้นนั่นของยังกองบ่ฟ้อนนั่นเพราะนั้นอุกครับ มันคือเอกลักษณ์ของความเป็นเซาท์อีสต์เอเชียความเป็นไทยความเป็นคนอีสานความเป็นวัฒนธรรมไทยลาวที่เสียงแบบเนี้ยซุ้มเสียงแบบเนี้ยมันจะอยู่ลุ่มน้ำโขงเท่านั้น พอได้ยินเสียงแคนจะมองเห็นถึงวิถีชีวิตถ้าเป็นคนอีสานเนาะมองเห็นถึงความเป็นรากเหง้ามองเห็นถึงความเป็นท้องถิ่นที่เราเติบโตมาครับผมเลยรู้สึกว่าพอมันเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านมันแตกต่างอยู่แล้วครับแต่ละที่มีความแตกต่างกัน แต่ว่าพินแคนโดยเฉพาะแคนเนี่ยมันเป่ามานิดนึงรู้เลยว่านี่คืออีสาน มันเป็นเสียงสวรรค์ตัวพอนะแม่นี่หลีเนี่ยก็ใครสาธุว่าสนสาธุแม่นี่หลีเนี่ยถอว่าสน แค่เนี่ยมันเหมือนสวรรค์เหมือนสวรรค์ก็คือเหมือนเสียงสวรรค์เสียงที่ดึงใครๆคือประวัติท่าน แคนมันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์ แคนเนี่ยคือภาษาที่ใช้สื่อสารกับผีแทนผีบรรพบุรุษ คนในวัฒนธรรมเองเนี่ยเขาก็มองว่าเครื่องดนตรีนี้เป็นเครื่องดนตรีที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตเขามาตั้งแต่ยาวนานแล้วครับอยู่ทุกช่วงชีวิตเกิดงานมงคลต่างๆอยู่ในทุกช่วงชีวิตจนไปถึงการตายแคนคือเครื่องดนตรีที่อยู่ในวัฒนธรรมของความเป็นอีสาน แค่นี่เป็นสิ่งที่ดึงบาดตาบาดใจของคนทั่วไปของคนทั่วโลกไปได้ครับคนก็เลยนิยมแค่นบอกว่าแต่คนละพ่อเกิดเป็นนิยมให้ไว้ใจพ่อนี่เสียงแค่นี่อันดับหนึ่งฝากในใจพ่อตั้งแต่มือเกิดเลยครับผม แต่ยังอันหนึ่งพี่ผมมันได้พี่เบิ้งไง เอามันขนาด สุดท้ายเด้ เห็น อันเดี๋ยวขอหวีจักอันนะเพื่อนไม่หวียืมหวีนะครับบัดนี้ครับผม หวี หวีผมพูดอะไรจังสิแค่นี้นี่ละหวีที่เป็นสิ่งประกอบอย่างหนึ่งได้ครับแต่การโปรแค้นว่าได้นั่งเป้าได้ยืนเป้าบัดนี้ครับคือว่าสิแบบว่านี่มีหม่องแสดงให้เบิ้งตั้งหากครับผม ผู้เบิ่งนั่งเบิ่งได้อยู่แม่นบ่ แล้วแต่สิกรุณาครับแล้วที่เดี๋ยวนอนเบิ้งตีดากเบิ้งอะไรว่ากันครับผมว่าได้ระบุ สินั่งเบิ่งดอกผู้เบิ่ง บ่ว่ากันผมสิแสดงนี่คือว่าไล่นี่กับไล่ไงแต่ผมมันเป็นไล่ประกอบที่ว่าได้ที่หนึ่งมาย้อนอันไหนนะครับสาเหตุเนี่ยคือว่าเป้าแบบไหนมันจะได้ที่หนึ่งนะครับผมยังได้ผมจะเห็นได้เบิ้งครับ แม่นได้ตัวแนวนั่น
ไรไหนขึ้นน้อวันนี้แค่นั้นเลยตัวง่วงผมแค่ว่าขาดเลยมีผมบอกเจ้าบอกผมนิสัยของหวีเอาโลดโอ้ยแสดงนี่ตัวดีไหมนะนี่แหละที่หนึ่งครับผม เอามาได้มองนี้บ่เหรอ มองนี่แหละครับมองกล้วยปลายนี่แหละครับผม มองจกออกจากกระเป๋าไปว่าหัน นี่แหละก็ได้มองเมื่อกี้นี่แหละครับผม โอ้แต่ ขอบคุณครับที่มาตรงว่าไหนผมครับผมจำนวนเงินใบหนึ่งครับเป็นใบใหญ่เลยเบลเลอร์เลยครับผมคุณครับ เอาอย่างนี้ ใบร้อยครับผม ที่นายให้ใบหนึ่งเลย ขอบคุณครับผม แค่นเป็นมิตรสหายกันเลยอยู่ในอกในใจพอเลยเป็นแค่นเนี่ยทิมว่าได้ให้ว่า ไปใส่มาใส่กันฟังบ่ลืมเสียงแค่นอยู่ในอกในใจเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ได้กินย้อนแค่นสบายกันย้อนแค่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันก็ย้อนแค่นเลี้ยงย่ายมากเต้ากันมากมันก็ย้อนแค่นก็สิภูมิใจดีใจหลาย แม่นพอสีอายุปูนนี่หรือว่าอายุแก่คนนี้พอกับสิเป้าคือเขาจนมาเขียวพอไม่พอเหลี่ยมหมดเลยลูกเดี๋ยวนี้เขียวพอไม่พอเหลี่ยมเลยนะก็สิเป้าไปคือเก่าดังบ่ดังก็เป้าอยู่หั่นล่ะครับ พอเอาตรงเลยครับผมบ่บ่คือว่าเพิ่นประสานเวลาเรียบร้อยแล้วว่างั้นน่ะเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาดอกครับคือบ้านเด้อไหลลงไปไหลแขไหลซากเพิ่นถ่ายภาพตัวลง